จะแถมคอร์สฟรีนะครับในการสอนฟิวชั่น360นะครับมูลค่า 5,000 บาทฟรีไปด้วยนะครับแปลว่าลูกค้าสวัสดีครับผมเมกะโชคนะครับวันนี้มาพบกับรีวิวเครื่องใหม่อีกรุ่นหนึ่งจริงๆก็ไม่ใหม่แล้วนะเครื่องนี้มีมานานแล้วนะครับแต่แค่จะอยู่ในบอดี้ที่เป็นตัว HV 300ที่เป็นสีขาวที่มีตู้นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับก็คือเอาตู้ออกไปแล้วก็เป็นคอนโทรลเลอร์ทั่วไปนะครับแต่สเปคเดียวกันเลยนะครับก็คือ HV 300i นะครับก็คือ internal section อย่างเดียวนะครับแน่นอนถ้าใครดูในช็อตเรานะครับก็จะได้เห็นว่าเครื่องนี้ตัดงานเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับนี่ก็คือเครื่อง HV 300i นะครับพื้นที่ทำงาน30เซนคูณ30เซนสูง15เซนนะครับก็คือใส่ปากกาขนาด4นิ้วได้เลยสำหรับที่เห็นในภาพนี้ใช้ปากกา5นิ้ววางอยู่นะครับแล้วก็เป็นหัวกัด 1.5 กิโลวัตต์อัปเกรดได้สูงสุด 2.2 กิโลวัตต์เนาะนะครับตัว Step Motor นะครับหรือว่าตัวที่ขับ XYZ เนี่ยใช้เป็น Step Motor Closed Loop หรือว่า Servoนะครับเป็น Servo DC แล้วกันเราเรียก Servo DC หรือ Servo Step นะครับซึ่งมีความแม่นยำสูงมากนะครับตัวนี้ไปลงถึง10ไมครอนได้เลยนะครับสบายๆเลยคือเก็บที่ 0.01 ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ยก็เป็น spindel 1.5 กิโลวัตต์หัว ER 16เนาะกัดมีเนียมกัดเหล็กนี่ชิลอยู่แล้วนะครับตามคลิปเลยนะครับแล้วก็เป็นfull cover นะครับแบบกันเป็นลักษณะของเอาแผ่น PVC นะครับกันเศษทั้งหมดนะครับทั้งหมดเป็น linear guide bond screw full option นะครับอย่างที่เห็นนะครับในภาพนี้นะครับแล้วก็ตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยใช้เป็น Easybuilds 4.0 นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่และความถี่ในการทำงานสูงขึ้นแล้วก็ระบบสัญญาณรบกวนเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับก็จะเป็นเครื่องนี้นั่นเองสำหรับเครื่องนี้มันไม่ใหญ่นะครับเครื่องนี้ความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณที่50เซนนะครับตัวฐานเนี่ย40เซนนะครับยาว40เซนความยาวรวมแล้วเนี่ยอยู่ในลูกบาศก์60เซนนั่นเองใช้งานได้เลยเครื่องไม่ใหญ่เสียงเงียบนะครับสำหรับใครจะเอาตู้ไปใส่ก็สามารถสั่งตู้ได้หรือว่าจะเป็นเวอร์ชัน HV 300 Standard ที่เป็นสีขาวเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสเปคเดียวกันนะครับหลายๆที่อยากได้แบบนี้นะครับแล้วก็ประหยัดกว่านะผมบอกก่อนว่าราคาตัวนี้เบากว่าราคา HV 300 ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับราคาเท่าไหร่เนี่ยสอบถามเข้ามาดีกว่าเพราะว่าปรับปรุงสเปคเนี่ยตามลูกค้าแต่ละท่านนะครับสำหรับลูกค้านำเครื่องตัวนี้นะครับไปใช้กัดโมนนะครับในการฉีดพลาสติกนะครับก็เหมาะมากนะครับทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับจัดส่งตอนนี้นะครับวันนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับวันที่25เนาะตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยานะครับทุกเครื่องนะครับที่เป็นซีรีส์ HV เนาะเราจะแถมคอร์สฟรีนะครับในการสอนฟิวชั่น360นะครับมูลค่า 5,000 บาทฟรีไปด้วยนะครับแปลว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยไม่ต้องเป็นอะไรเลยนะครับมาเรียนทุกท่านเนี่ยไม่ต้องเป็นอะไรเลยนะครับมาเรียนเขียนแบบกับเราแล้วก็ใช้งานฟิวชั่น360พร้อมกับใช้เครื่องนี้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับ Easybuilds หรือเข้ามาทักทายกันที่เมกะโชคก็ได้นะครับรวมถึงถ้าสนใจนะครับโทรมาติดต่อได้เลยเดี๋ยวเราให้คอนแทคติดต่อไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับในการทดสอบการกัดเครื่องนี้นะครับท้ายคลิปแล้วก็ในช็อตเราก็มีด้วยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เมกะโชคไว้ด้วยแล้วกันก็อยากได้เครื่องแบบไหนอยากเห็นเมกะโชคทำอะไรนะครับแจ้งเข้ามาได้คอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์ดีว่าเครื่องแบบนี้ชอบไหมนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ